ณหมู่บ้านแห่งหนึ่งอันเงียบสงบเช้าวันใหม่มีทุ่งนาชีวิตที่ไม่มีใครคาดคิดกำลังเริ่มมังกรน้อยตัวหนึ่งที่มีเกล็ดสีชมพูแดงและเขาเล็กๆกำลังนอนนิ่งอยู่ในมือหยาบก้านของชาวนาคนหนึ่งทุ่งนาข้าวยามรุ่งอรุณหมอกบางๆลอยอยู่เหนือนาข้าวสีเขียวมีกระท่อมไม้ตั้งอยู่ไกลๆบรรยากาศชนบทที่เงียบสงบแสงอาทิตย์ยามเช้าอบอุ่นหญิงสาวค่อยๆเข้าใกล้ลูกมังกรความอยากรู้อยากเห็นและความอบอุ่นในดวงตาของเธอไม่ต้องกลัวนะเจ้ามังกรมือหยาบก้านของสมชายค่อยๆลูบเกล็ดมังกรรู้ขุมขนเล่นเนื้อเกล็ดความไว้ใจเริ่มต้นจากการสัมผัสได้ข่าวแปลกๆเริ่มแพร่สะพัดในหมู่บ้านหญิงสูงวัยที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันมีความสงสัยจึงขอสมชายชาวนาดูลูกมังกรหญิงสาวค่อยๆป้อนผลไม้ให้ลูกมังกรอย่างระมัดระวังมังกรเคี้ยวเบาๆลูกมังกรสาดน้ำในแอ่งนาข้าวตื้นๆหยดน้ำกระเซ็นอย่างสนุกสนานชาวนาฝึกลูกมังกรด้วยท่าทางมือมังกรตอบสนองอย่างชาญฉลาดกลุ่มเด็กในหมู่บ้านแอบมองจากหลังรั้วไม้สีหน้าประหลาดใจเมื่อเห็นมังกรปารำไพเล่าตำนานทำให้เรื่องเล่าเก่ากลับมามีชีวิตอีกครั้งชาวบ้านนั่งประชุมกันอย่างไม่เป็นทางการด้วยสีหน้ากังวลสัตวแพทย์ในประจำหมู่บ้านตรวจลูกมังกรอย่างระมัดระวังด้วยเครื่องมือง่ายๆเป็นการพบกันระหว่างวิทยาศาสตร์กับตำนานลูกมังกรน้อยพยายามบินครั้งแรกปีกเล็กๆกระพือลอยขึ้นจากพื้นเล็กน้อยชาวนาประคองไว้เบาๆเมฆพายุมืดครึ้มลูกมังกรน้อยบินอยู่เหนือนาข้าวลมพัดพืชผลลูกมังกรเปล่งออร่าเรืองแสงอันนุ่มนวลเพื่อปกป้องนาข้าวระหว่างฝนตกชาวบ้านยืนกลางสายฝนดูทุ่งนาที่เปล่งประกายด้วยความตกตะลึงข่าวมังกรน้อยสะพัดไปทั่วจนมีนักข่าวท้องถิ่นกำลังสัมภาษณ์เกษตรกรข้างนาข้าวนักธุรกิจแต่งตัวดีภูมิฐานได้เสนอเงินเพื่อขอซื้อมังกรอย่างสุขุมรอบคอบชาวนาหันมามองลูกมังกรที่มีความผูกพันลึกซึ้งสีหน้าของเขามีความกังวลณระเบียงบ้านหญิงสาวกอดลูกมังกรในอ้อมอกใต้แสงตะเกียงในค่ำคืนชนบทอันเงียบสงบแสงเรียงรองอันอบอุ่นความตึงเครียดในช่วงเวลาค่ำคืนชาวนาเผชิญหน้ากับผู้บุกรุกอย่างเด็ดเดี่ยวมังกรน้อยหวาดกลัวหลังเหตุการณ์ร้ายผ่านพ้นชาวบ้านต่างมาประชุมสัตวแพทย์อธิบายแผนความปลอดภัยกับชาวบ้านบรรยากาศเต็มไปด้วยความร่วมมือณสนามโรงเรียนหญิงสาวสอนเด็กๆเกี่ยวกับการเคารพมังกรที่ตลาดชุมชนชาวบ้านขายข้าวอย่างมีความสุขพืชผลที่สมบูรณ์ถูกนำมาแสดงเศรษฐกิจชนบทดีขึ้นลูกมังกรได้รับการฝึกมังกรน้อยแสดงพฤติกรรมเล็กๆน้อยๆที่เรียนรู้มาชาวนายิ้มอย่างภาคภูมิใจในค่ำคืนแห่งงานเทศกาลหมู่บ้านมังกรน้อยถูกนำมาแสดงอย่างปลอดภัยชาวบ้านต่างปรบมือโคมไฟและของประดับประดาตามบ้านเรือนมีบางคนนอกหมู่บ้านเฝ้ามองอย่างอิจฉามองงานเทศกาลด้วยสายตาแห่งความโลภชาวนาสายหัวอย่างเบื่อหน่ายปฏิเสธข้อเสนอที่นายทุนยื่นให้มังกรอยู่ข้างๆเขาแสดงถึงความชัดเจนทางศีลธรรมทุ่งนาโบราณกับเงามังกรในตำนานช่างเป็นภาพที่น่ารื่นรมลูกมังกรอ่อนแอและกำลังพักผ่อนชาวนาและลูกสาวต่างเป็นห่วงทั้งคู่ดูแลมังกรอย่างอ่อนโยนลูกมังกรค่อยๆฟื้นกำลังนักวิจัยได้เฝ้าสังเกตมังกรจากระยะไกลโดยไม่มีการรบกวนกล้องและสมุดบันทึกถูกจัดทำอย่างมีระบบมังกรมีท่าทีสงบโดยมีชาวนาดูแลอย่างใกล้ชิดการทำการเกษตรแบบยั่งยืนโดยมีมังกรอยู่ใกล้ชาวบ้านร่วมกันปลูกพืชให้ความรู้สึกถึงอนาคตที่เปลี่ยนด้วยความหวังลูกมังกรช่วยขุดคะนางชลประทานชาวบ้านต่างประหลาดใจงานพิธีกรรมทางจิตวิญญาณพระสงฆ์อวยพรไร่นามังกรมีท่าทีสงบแสดงถึงความเคารพในวัฒนธรรมฝ่ายอาชญากรแอบเข้ามาในหมู่บ้านบรรยากาศเริ่มมีความตึงเครียดสูงชาวบ้านรวมพลังเพื่อปกป้องมังกรมังกรใช้แสงเรืองแสงอย่างสันติเพื่อทำให้ผู้บุกรุกหวาดกลัว
เช้าวันรุ่งขึ้นชาวบ้านปลอบโยนกันแสดงถึงความโล่งอกและความสามัคคีการวางแผนชุมชนกำหนดพื้นที่คุ้มครองแสดงถึงความร่วมมือที่เปี่ยมด้วยความหวังลูกมังกรน้อยได้ขุดค้นเห็นแกะสลักโบราณที่ถูกฝังอยู่ใต้ดินนานหลายร้อยปีเด็กๆต่างพาเล่นกับมังกรอย่างอ่อนโยนเสียงหัวเราะดังลั่นแสดงถึงความกลมกลืนของรุ่นอนาคตชาวนาและมังกรสบตากันแสดงถึงความเข้าใจอย่างลึกซึ้งฤดูการเก็บเกี่ยวมาถึงทุ่งนาข้าวสีทองชาวบ้านต่างทำงานร่วมกันความอุดมสมบูรณ์มีพิธีมอบรางวัลอย่างเรียบง่ายการยกย่องจากชุมชนความภาคภูมิใจอย่างถ่อมตัวชาวบ้านต่างอำลามังกรจากไปชั่วคราวกับนักวิจัยส่วนชาวนายืนมองดูอย่างเงียบหลายเดือนผ่านไปการกลับมาของมังกรได้กลับบ้านครอบครัวชาวนาต่างกอดมันน้ำตาแห่งความสุขล้นพระอาทิตย์กำลังลาลับขอบฟ้าครอบครัวชาวนาและมังกรต่างมองดูท้องฟ้าสีออส้มเหนือทุ่งนาข้าวด้วยใจที่เป็นสุขจบบริบูรณ์ท่านไหนกดไลค์กดกระดิ่งกริ๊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 งให้กับช่องของเราแล้วก็ขอให้มีโชคมีลาภในวันที่1 และ 16 นี้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าขอบคุณครับ